บรรยากาศยามเช้าที่บ้านแม่คำหลวงจากเมื่อคืนนี้เจอพายุหนักครับดูบรรยากาศดีครับแถวนี้นี่เป็นหอพักของแรงงานต่างด้าวคืนนี้เราก็พักอย่างนี้ครับบรรยากาศดีมากขายไปเลยขายไปเลย ถ่ายวิดีโอ เกิดมาไม่เคยเจอเลย เละหมดครับโดนน้อยคอกงเขาเปิดเสวนากันเรื่องพายุกองข้อไก่ร่วงหมดต้นไม้โค่นก็มีขี่รถชมวิวฝนกำลังตกอยู่เลย บ้านลอกกออำเภอแม่จันทน์ใช่ไหมที่นี่ขึ้นแม่จันทน์เนาะ ครับ บ้านคนเหนือแถวนี้เป็นคนเมืองหมดเนาะแถวนี้จะทำเกษตรกัน